สวัสดีครับอู๋สปินนายครับคุณผู้ชมครับการสื่อสารที่ดีที่สุดของคนเราเนี่ยก็คือการที่เราได้พบปะเจอหน้ากันจริงๆใช่ไหมครับได้เห็นสีหน้าแววตาได้เห็นริมฝีปากขยับขึ้นลงนะครับรวมถึงถ้าเกิดเรามีอะไรอยากจะแชร์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมาแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเข้าใจไปพร้อมๆกันได้ครับแต่ว่าการเจอหน้ากันจริงๆในยุคนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ทางเลือกที่เป็นไปได้เสมอไปนะครับเทคโนโลยีเลยต้องเข้ามาช่วยครับเทคโนโลยีอะไรที่จะช่วยให้เราสามารถสื่อสารกันได้ราวกับเราเจอหน้ากันจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีหลากหลายอย่างนะครับที่ช่วยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้และก็เรียกว่า UC หรือว่า Unified Communication นั่นเองครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทวิชัยเทรดดิ้ง1983นะครับบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมากนะครับในการจัดโซลูชันห้องประชุมในรูปแบบของ UC หรือว่า Unified Communication ที่เราจะพูดถึงกันต่อไปในวันนี้นี่แหละครับมีหลากหลายองค์กรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมในระดับ Home Use ในระดับองค์กรขนาดเล็กขนาดใหญ่ระดับประเทศหรือแม้กระทั่งขนาดใหญ่ระดับโลกนะครับหลากหลายบริษัทที่เราคุ้นชื่อคุ้นหูกันนะครับไว้วางใจให้ทางบริษัทวิชัยเทรดดิ้งเนี่ยจัดการดูแลโซลูชันในห้องประชุมขององค์กรตัวเองครับโดยที่โซลูชันที่ผมจะพาไปชมวันนี้เนี่ยเป็นโซลูชันของแบรนด์ Crestron นะครับเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงจากสหรัฐอเมริกานะครับในการจัดการโซลูชันเทคโนโลยีเรื่องภาพเรื่องเสียงรวมถึงระบบออโตเมชันของห้องประชุมมายาวนานกว่า50 ปีครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าห้องประชุมในฝันนะครับที่ทุกองค์กรอยากได้เมื่อติดตั้งโซลูชันของ Crestron เข้าไปแล้วจะเป็นยังไงครับไปชมพร้อมกันเลยครับห้องประชุมที่ผมจะพามาดูโซลูชันวันนี้นะครับก็คือห้องนี้ครับนี่คือห้องเพชรบุรี1นะครับหลายๆบริษัทหลายๆองค์กรเนี่ยมีห้องประชุมหน้าตาลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับอาจจะมีหน้าจออยู่หน้าห้องนะครับที่เราสามารถดูสถานะของห้องประชุมตอนนี้ได้สามารถที่จะกดจองห้องประชุมได้นะครับแต่ว่าห้องนี้เนี่ยพิเศษกว่านั้นนะครับเพราะว่าเขาได้อินทิเกรตระบบของ Crestron Flex เข้าไปนะครับระบบนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยแค่ระหว่างที่เราประชุมเท่านั้นนะครับแต่ว่าได้อินทิเกรตเข้ากับระบบออโตเมชันของห้องประชุมนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมถึงคิวที่จะใช้ห้องประชุมนี้แล้วนะครับผมผลักเข้าห้องประชุมนี้เป็นคนแรกครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือห้องนี้เนี่ยก็จะรับรู้ว่ามีคนเข้ามาแล้วนะครับแอร์ก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัตินะครับไฟติดขึ้นและม่านก็จะค่อยๆปิดลงมานะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมให้เราสามารถทำการประชุมได้ครับม่านปิดลงมาก็เพื่อความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับคนภายนอกมองเข้ามาไม่เห็นสไลด์ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับรวมถึงเราสามารถมองเห็นจอภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับเราสามารถอินทิเกรตพวกออโตเมชันต่างๆของห้องนี้เนี่ยรวมเข้าไปกับระบบของ Crestron Flex ที่เราจะพูดถึงกันต่อไปได้เลยครับห้องประชุมห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องประชุมขนาดมาตรฐานนะครับซึ่งหลายๆออฟฟิศก็น่าจะมีอยู่นะครับเราสามารถนั่งประชุมพร้อมกันได้ 6-8 คนมีหน้าจอขนาดใหญ่นะครับไว้พรีเซนต์งานนะครับซึ่งถ้าเกิดเราประชุมภายในบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่พอเราต้องประชุมแบบออนไลน์นะครับต้องประชุมแบบเวอร์ชวลเนี่ยก็จะมีความท้าทายขึ้นมาหลากหลายอย่างเลยนะครับเรื่องของระบบภาพระบบกล้องระบบเสียงไมโครโฟนเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็หลายๆออฟฟิศก็น่าจะ struggle หรือว่าติดปัญหาเรื่องนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับทาง Crestron เนี่ยเขาก็ได้อัปเกรดห้องประชุมห้องนี้ให้กลายเป็นห้องประชุมในฝันได้ไม่ยากเลยนะครับเครื่องที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้เนี่ยชื่อว่า Crestron Flex นะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองไปในห้องประชุมหลายๆห้องในปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ห้องประชุมหลายห้องก็มีแล้วนะครับที่มีไมโครโฟนอยู่ตรงกลางสามารถรับเสียงผู้เข้าร่วมประชุมหลายๆคนพร้อมกันได้มีลำโพงนะครับที่ติดอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับเราได้ยินเสียงคู่สนทนาอีกฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจนแต่เครื่องเนี้ยพิเศษไปกว่านั้นนะครับเพราะว่าหน้าจอที่อยู่ด้านหน้าผมตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่ถูกอินทิเกรต Microsoft Teams รวมถึง Zoom Meeting เนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวเครื่องเลยครับนั่นก็คือผมสามารถที่จะเดินเข้าห้องประชุมนี้มาได้ตัวเปล่าโดยที่ไม่ต้องพกเครื่องคอมพิวเตอร์มาไม่ต้องพกโทรศัพท์มือถือมาเลยก็สามารถประชุมได้นะครับวิธีการก็คือเนี่ยครับมันเป็นอินเทอร์เฟซของ Microsoft Teams อยู่แล้วนะครับผมก็เรียก New Meeting แล้วก็เลือกได้เลยนะครับว่าต้องการที่จะ call กับใครหรือถ้าเกิดมีตารางอยู่แล้วก็แค่กด Join Meeting ได้เลยนั่นเองครับกด Invite เลยนะครับพอกด Invite เสร็จเนี่ยเครื่องนี้ก็จะทำการเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับเข้ากับหน้าจอขนาดใหญ่ของห้องประชุมห้องนี้ครับสังเกตนะครับว่าผมไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับลำโพงเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็มาจากลำโพงของตัวเครื่องนี้เองเลยนะครับจบในเครื่องเดียวที่ไม่ได้ออกมามีสายระยงระยางเกะกะห้องประชุมของเราให้ไม่สวยงามแต่อย่างใดครับตอนนี้อีกสายหนึ่งก็รับแล้วนะครับอยู่ที่ห้องประชุมอีกห้องหนึ่งนะครับเป็นสู้ชิงนั่นเองนะครับมาช่วยงานเราทุกงานเลยนะครับสังเกตนะครับว่าผมสามารถที่จะพูดคุยนะครับสู้ชิงได้ยินเสียงผมชัดเจนดีชัดเจนมากๆ
โดยที่ผมไม่ต้องตะโกนไม่ต้องเปลี่ยนเสียงไม่ต้องมาแบบว่าเอาปากเข้ามาใกล้ๆไมโครโฟนแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าบริเวณเครื่อง Creston Flex เครื่องนี้เนี่ยเขาถูกออกแบบไมโครโฟนมาให้รับรัศมีของการประชุมโดยเฉพาะเลยนะครับและรองรับได้ไกลจากตัวเครื่องถึง6 เมตรด้วยกันนะครับแม้ว่าผมไม่ได้นั่งอยู่ใกล้เครื่องนี้เนี่ยสู้ชิงก็ยังคงได้ยินเสียงผมชัดเจนอยู่นะครับอย่างเช่นผมย้ายที่นะครับมานั่งตรงนี้แทนใช้เสียงปกติเท่าเดิมทุกอย่างเลยนะครับสู้ชิงยังได้ยินเสียงผมชัดเจนอยู่ไหมครับชัดเจนเหมือนเดิมเลยและเราก็ได้ยินเสียงสู้ชิงชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับและอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับตอนนี้กล้องที่สู้ชิงเห็นผมเนี่ยจะเป็นกล้องที่ติดอยู่ระหว่างหน้าจอ2หน้าจอตรงนั้นนะครับเขามีสิ่งที่เรียกว่าออโต้เฟรมมิ่งอยู่นะครับทางห้องประชุมของสู้ชิงก็มีเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือตัวกล้องเนี่ยจะสามารถทำการเฟรมหรือว่าตีกรอบให้เหลือเฉพาะคนที่นั่งอยู่ในห้องเท่านั้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยสู้ชิงนั่งอยู่คนเดียวใช่ไหมในห้องประชุมถ้าเกิดสมมติสู้ชิงย้ายที่มาอยู่อีกด้านหนึ่งของห้องประชุมนะครับตัวกล้องเนี่ยก็จะรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้คนประชุมเนี่ยอยู่แค่มุมนี้ของห้องเท่านั้นเองนะครับเขาก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับในการจับเฟรมมิ่งนะครับว่าตอนนี้ห้องประชุมของเรานี้เนี่ยมีแค่คนที่นั่งอยู่บริเวณมุมนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็จะทำการรีเฟรมใหม่โดยอัตโนมัติไปในลักษณะนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดมีคนเข้าร่วมประชุมหลายคนไม่ว่าจะเป็น3คน5คน8คนอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดมีคนมากขึ้นนะครับกล้องก็จะเป็นกล้องในมุมกว้างขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยมีรวมเข้ามาอยู่ในโซลูชันของ Creston Flex เลยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงเราสามารถที่จะแชร์สไลด์ Presentation อันนี้แน่นอนนะครับว่าตอนนี้สำคัญมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของ Unified Communication ที่เราจะต้องแชร์ Material ที่เราต้องการจะสื่อสารเนี่ยออกมาให้ได้ชัดเจนที่สุดนะครับให้อีกฝ่ายเนี่ยเห็นไปพร้อมกันแล้วก็เข้าใจไปพร้อมๆกันได้นะครับก็สามารถทำได้นะครับโดยเฉพาะห้องที่มี2หน้าจอแบบนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะให้สู้ชิงเนี่ยแชร์สไลด์ Presentation จากคอมพิวเตอร์ของสู้ชิงนะครับออกมาให้เราเนี่ยได้เห็นกันครับเอาเลยค่ะบอสครับวันนี้นะคะเราจะมาประชุมกันเกี่ยวกับเรื่อง Workplace สมัยใหม่นะคะดังที่จะเห็นได้นะคะจากสไลด์ที่เตรียมออกมาไว้แล้วเนี่ยว่า Workplace สมัยใหม่การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะนี่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสไลด์ต่างๆนะครับโชว์สิ่งที่อยู่บนหน้าจอนะครับฝั่งเราเองเนี่ยฝั่งในห้องประชุมของผมเองเนี่ยมีความธรรมชาติมากๆเพราะว่าเราเองเนี่ยไม่ต้องจดจ่ออยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์หน้าจอขนาดเล็กของเราไม่ต้องจดจ่อว่าอีกฝั่งนึงจะได้ยินเสียงเราหรือเปล่าหรือว่าเราจะได้ยินเสียงอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชัดเจนหรือเปล่านะครับความ natural เนี่ยหรือความเป็นธรรมชาติเนี่ยผมสามารถที่จะนั่งเหมือนกับสู้ชิงเนี่ยนั่งอยู่ในห้องประชุมเดียวกันกับเราได้เลยนะครับเห็นภาพทุกอย่างไปพร้อมๆกันเสียงต่างๆมีความชัดเจนอย่างมากนะครับอันนี้คือข้อดีมากๆของการที่จะทำให้ห้องประชุมเนี่ยมีความธรรมชาติที่สุดราวกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่ในห้องเดียวกันครับที่นอกเหนือจากการประชุมในลักษณะนี้นะครับที่ผมบอกแต่แรกเลยว่าผมสามารถที่จะเดินเข้าห้องประชุมนี้มาได้ทำการประชุมจนเสร็จสิ้นโดยที่ผมไม่ต้องถือเครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองเข้ามาเลยก็ได้ใช่ไหมครับทีนี้ก็จะมีกรณีที่ผมมี Presentation ที่อยากจะแชร์บ้างนะครับทาง Creston เนี่ยเขาก็คิดมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับบริเวณด้านหลังของเครื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อสาย HDMI ได้นะครับถ้าเกิดผมเสียบสาย HDMI เส้นนี้เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมที่พกมาเองเนี่ยผมก็สามารถทำการแชร์หน้าจอแชร์สกรีนต่างๆแชร์สไลด์ Presentation เข้าสู่การประชุมได้เลยนะครับโดยที่แทบจะไม่ต้องเซตอัพอะไรเลยนะครับพอเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะมองเห็นเป็นหน้าจอที่2เราก็ทำการ Mirror Screen หรือว่าอาจจะ Extended หน้าจอของเรานะครับมาสู่การประชุมนี้ได้นะครับเหมือนกับการแชร์สกรีนปกติทั่วๆไปครับตัวเครื่องนี้เนี่ย integrate Microsoft Teams กับ Zoom Rooms เอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ทั้ง Microsoft Teams แล้วก็ Zoom เนี่ยจะสามารถใช้ห้องประชุมนี้ในรูปแบบนี้ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเขาคิดค้นมาแล้วเหมือนกันครับด้านหลังของเครื่องนี้เนี่ยก็จะรองรับสาย USB แบบนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราเสียบสาย USB เส้นนี้เนี่ยเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ใช้ซิสเต็มอื่นที่ไม่ใช่ Microsoft Teams หรือว่า Zoom Meeting นะครับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์จะมองเห็นทางซิสเต็มนี้ไม่ว่าจะเป็นลำโพงไมโครโฟนแล้วก็กล้องตัวนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นกล้องเว็บแคมยักษ์ครับเหมือนกับเป็น external device นะครับเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะใช้งานร่วมกับโปรแกรมอื่นๆได้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นผมอาจจะใช้ Cisco WebEx นะครับก็เข้าไปเลือกนะครับว่าจะใช้กล้องตัวนี้แทนที่จะใช้กล้องเว็บแคมของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับใช้ไมโครโฟนตัวนี้ใช้ลำโพงตัวนี้ในการมีตติ้งนะครับก็เท่ากับว่าแปลงร่างการประชุมครั้งนั้นเนี่ยจากการที่เราใช้ device ของเราเองคนเดียวนะครับให้สามารถใช้ร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมงานของเราในห้องประชุมห้องนี้ได้เลยทันทีครับถือว่าเครื่องนี้เครื่องเดียวจบเลยนะครับห
และที่ผมบอกนะครับว่าเหนือกว่าการประชุมปกติทั่วๆไปนะครับ Creston Flex เนี่ยได้อินทิเกรตเอาระบบออโตเมชันของห้องนี้เข้ามานะครับไม่ได้ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์เพียงอย่างเดียวแต่ว่าเราสามารถควบคุมผ่านหน้าจอตัวนี้ได้ด้วยนะครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าในนี้นะครับมีทั้งเรื่องของ Camera Control นะครับเราสามารถที่จะปรับมุมกล้องนะครับเลื่อนซ้ายแท็กขวาบนล่างนะครับทำการออโต้เฟรมนะครับจะเปิดหรือปิดออโต้เฟรมก็ได้เลือก Preset ได้นะครับเซฟเอาไว้ว่า Preset 1นะครับให้กล้องเนี่ยสาดมาที่มุมนี้เลย Preset 2เนี่ยกว้างทั้งห้องเลยนะครับเลือกเอาไว้ได้ล่วงหน้านะครับ Curtain Control หรือว่าผ้าม่านของห้องประชุมเนี่ยสามารถที่จะควบคุมผ่านหน้าจอเดียวกันของ Creston Flex เนี่ยแหละครับผมเลือกที่จะดึงผ้าม่านขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับกดผ่านจากหน้าจอได้เลยนะครับต้องการที่จะหยุดแค่นี้เนี่ยมันสะดวกสบายมากๆเพราะว่าอยู่ด้านหน้าของผู้ควบคุมการประชุมอยู่แล้วนะครับระบบ Lighting นะครับตอนนี้รู้สึกสว่างเกินไปนิดนึงนะครับเลือก preset ที่เราต้องการได้นะครับพอแตะปุ๊บเนี่ยก็จะมีการดับไฟบางดวงลงอย่างนี้นะครับตามแต่ช่วงเวลาในแต่ละวันของการประชุมนะครับเลือกได้ตามใจชอบเลยหรือว่าจะปิดไฟทั้งห้องเลยนะครับจะเปิดไฟให้สว่างทั้งห้องเลยเนี่ยก็สามารถที่จะแตะได้จากหน้าจอตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ Room Automation ตัวอื่นๆนะครับสามารถที่จะอินทิเกรตเข้ามารวมกันในระบบตัวเดียวจบได้เลยครับโซลูชันนะครับที่มาอินทิเกรตให้การประชุมออนไลน์การทำ Unified Communication เนี่ยยอดเยี่ยมมากขึ้นของทาง Crestron เนี่ยยืดหยุ่นมากๆเลยนะครับ Product Line-up ของเขาเนี่ยมีตั้งแต่ระดับ Home Use นะครับใช้งานที่บ้านไปจนถึงองค์กรบริษัทขนาดเล็กขนาดใหญ่ห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนาที่มีคนเข้าร่วมประชุมพร้อมกันระดับหลายร้อยคนหรือว่าหลักพันคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ Product ที่ผมชื่นชอบมากๆของเขาก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้คือ Smart Soundbar ของทาง Crestron ครับซึ่งหลายคนเนี่ยคุ้นเคยกับคำว่าSoundbar อยู่แล้วนะครับมีการติดตั้งไว้ที่บ้านเพื่อทำให้ทีวีของเราคอนเทนต์ต่างๆที่เรารับชมเนี่ยมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับทาง Crestron เนี่ยบอกว่า Smart Soundbar ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการประชุมในยุคใหม่อย่างมากเลยเพราะว่าไม่ได้มีเพียงแค่ลำโพงคุณภาพสูงที่เรารับชมคอนเทนต์ดูหนังต่างๆได้เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันมาพร้อมกับไมโครโฟนที่ออกแบบมาสำหรับการประชุมโดยเฉพาะนะครับนั่นก็คือเป็นไมโครโฟนที่เก็บเสียงสนทนานะครับได้ไกลจากตัวซาวบาร์เนี่ยถึง4 เมตรครึ่งนะครับนั่นก็คือผู้บริหารที่ทำการประชุมออนไลน์อยู่ที่บ้านบ่อยๆเนี่ยติดตั้งตัวนี้เข้าไปเนี่ยสามารถที่จะประชุมได้เลยนะครับอย่างเป็นธรรมชาตินะครับมองหน้าจอขนาดใหญ่ของเราเพียงอย่างเดียวนะครับไม่ต้องจดจ้องอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ต้องใส่หูฟังนะครับหรือว่าไม่ต้องเอาปากมาจ่อใกล้ๆไมโครโฟนอีกต่อไปนะครับสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับร่วมกับตัวนี้นะครับก็จะมีออปชันของกล้องความละเอียด 4K นะครับที่รองรับมุมมองได้กว้างถึง150 องศาแล้วก็รองรับระบบออโต้เฟรมมิ่งนะครับทำการเฟรมเฉพาะตำแหน่งที่มีคนอยู่ได้โดยอัตโนมัตินะครับตรงนี้เป็นออปชันนะครับสามารถเลือกซาวบาร์รุ่นที่มีกล้องหรือว่าจะเป็นรุ่นที่ไม่มีกล้องก็ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับโซลูชันที่ผมพาชมในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆเท่านั้นเองนะครับที่เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการติดต่อสื่อสารให้เราสามารถพูดคุยกันได้อย่างเข้าใจราวกับเราเจอตัวกันจริงๆนะครับซึ่งมันไม่ได้ช่วยเพียงแค่การประชุมที่ราบรื่นมากขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีในลักษณะนี้เนี่ยสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับบริษัทแล้วก็องค์กรต่างๆได้อย่างมหาศาลเลยนะครับอย่างน้อยๆก็สามารถลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องส่งพนักงานไปเทรนนิ่งข้ามจังหวัดหรือว่าข้ามทวีปอีกต่อไปนะครับอยู่ที่ไหนของโลกเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้เข้าใจตรงกันมากขึ้นนะครับซึ่งจะช่วยในหลายอินดัสทรีมากๆนะครับในมุมของการศึกษาการสาธารณสุขนะครับการธนาคารต่างๆนะครับหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยเห็นแล้วนะครับว่าโซลูชันในลักษณะนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยองค์กรของเราได้นะครับให้มีการติดต่อสื่อสารที่ดีขึ้นหรือว่าสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นเนี่ยสามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่บริษัทพิชัยเทรดดิ้ง1983ได้นะครับเขามีบริการให้คำปรึกษานะครับเสนอโซลูชันที่เหมาะสมกับองค์กรของเราได้อย่างมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับผมอูสปิดไนท์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ